วัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับองซาชาแนลอีกแล้วนะคะ ก็จะมากินตำทะเลนะคะขนมจีนทะเลอร่อยมากคำใหญ่ปรุงสุกก็มีนะคะกินน้ำกันนะผักนี้นะคะสั่งเขามาแต่ที่ร้านเยอะมากเยอะก่อนนะคะทุกคนกินข้าวกับปลานะคะมันก็จะแดงๆหน่อยนะคะไม่มีครั้งไหนที่จะไม่อร่อยตอนนี้นะคะเราอยากกินอะไรเราก็กินไปเลยค่ะเป็นอะไรไปก็ไม่ได้กินนะคะแดงเดือดแมนความเขาว่ากินจนแสบท้องแสบใส่กุ้งนี่สดๆเลยนะคะใช้พริกแห้งตำนะคะเผ็ดหนักมากหอยนี้ไม่ได้กินประมาณ2 เดือนนะคะเลือดเผ็ดค่ะมีทุกอย่างเลยนะคะกุ้งหอยปูปลาเอาอีกจะมากหลาย
เกี่ยวเผ็ดเบิ่งกันนะพี่น้องคนไม่ใช้เส้นสดนะคะ